ยุกำลังจะมาสวัสดีครับทุกคนควันหลงปาร์ตี้หลังปีใหม่วันนี้ไปปาร์ตี้กันอีกรอบไปกันครับอยู่ที่ชายหาดสมิหลาครับวันนี้ลมแรงมากพายุกำลังจะมาแก้มครับปลาหมึกย่างใครมาหาสมิหลามาลองร้านนี้ได้ครับอร่อยลมแรงไม่รู้เสียงดังหรือเปล่านะครับไม่รู้จะได้ยินหรือเปล่ายังปาร์ตี้นะครับอยู่ตรงชายหาดสมิหลาบริเวณนางเงือกร้านข้างหลังก็จะเป็นประมาณนี้นะครับที่นั่งกันอยู่กับเพื่อนๆปาร์ตี้ควันหลงปีใหม่สวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับทุกคนเรากำลังจะมาต่อร้านเก้าอี้ขาวกันครับเดี๋ยวไปชมกันว่าเป็นยังไงบรรยากาศในร้านพายุผ่านไปแล้วครับแต่ลมก็ยังแรงอยู่ มาดูผลของพายุปลาบึกนะครับที่เพิ่งผ่านไป
วันนี้แดดออกแล้วครับ